นี่คือสมาร์ทโฟนนะครับที่มาพร้อมกับหน้าจอหรูหราสวยงามและเป็นนวัตกรรมที่สุดที่ผมจับมาในปี 2019 นี้เลยนี่คือ vivo Nex 3 ครับต้องบอกว่าเขามีดีไซน์นะครับที่ค่อนข้างแปลกและแตกต่างโดยเฉพาะหน้าจอนะครับที่เป็น waterfall full view display ที่มีการตัดโค้งมานะครับถึง 90 องศาเลยทำให้การใช้งานและการจับถือเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลครับสวัสดีครับขอต้อนรับสู่ทีพัทรีวิวกับผมพัทนะครับวันนี้เนี่ยเราอยู่กับ vivo Nex 3 ครับสมาร์ทโฟนที่เรียกว่าเป็นขั้นเรือธงนะครับกับราคาเปิดตัวมาที่ 24,999 บาทครับหน้าจอคือสิ่งที่ว้าวสุดครับสิ่งที่คุณเห็นตรงนี้นะครับคือหน้าจอที่มีขนาด 6.89 นิ้วครับมีอัตราเรโชสกรีนต่อบอดี้สูง 99.6% ฟังไม่ผิดครับ 99.6% โดยหน้าจอนะครับเป็น POLED หน้าจอตรงนี้นะครับจะเห็นว่าเขามีการหักลงมาแบบปุ๊บแบบนี้เลยนะฮะดีไซน์คือเป็นแบบหน้าจอน้ำตกนั่นเองครับหน้าจอนี้ vivo เรียกว่าตัวของ waterfall full view display ครับมีขนาดที่เกือบ 6.9 นิ้วสีสันหน้าจอและความคมชัดนะครับแม้จะเป็นหน้าจอที่มีความละเอียดแค่ Full HD Plus นะแต่ต้องบอกว่าเฮ้ยมันชัดมากๆตัวหนังสือชัดสีสวยมากๆครับซึ่งหน้าจอตรงนี้นะครับมาพร้อมกับตัวของ Funtouch OS 9.1 ครับที่รันบน Android 9 Pie นั่นเองรอบๆตัวเครื่องฝาหลังนะครับเป็นฝาหลังที่ดีไซน์แบบกระจกนะซึ่งมีความโค้งมนตรงนี้นะครับเป็น 3D ตามสมัยนิยมและกล้องหลังนะครับที่อยู่ใน Luna Ring ตรงนี้เขาให้กล้องหลังมานะครับสูงสุด Super Camera 64 ล้านพิกเซลและกล้องอีก2ตัวนะครับขนาดตัวละ13 ล้านพิกเซลเป็น Ultra Wide และ Telephoto Zoom 2x นั่นเองในขณะที่กล้องหน้านะครับถูกซ่อนอยู่นะครับเป็น Everything Front Camera ตรงนี้ครับกล้องหน้าแบบ Pop Up นะครับมีขนาดที่16 ล้านพิกเซลชีพซึ่งมาพร้อมกับไฟแฟลช LED ด้วยนะครับถามว่าพี่16 ล้านพิกเซลมันชัดไหมนะฮะเดี๋ยวเรามีคำตอบกันในส่วนกล้องต้องบอกว่าดูให้ได้นะครับผมชอบจริงๆการใช้งานหลักเป็นอย่างไรบ้างนะครับขอเริ่มที่ความแรงก่อนเลยกันนะฮะความแรงนะครับเข้ามาพร้อมกับตัวของ Snapdragon 855 Plus ครับ855 Plus เนี่ยจะมีความเร็วคล็อกนะครับสูงสุดที่ 2.96 GHz ซึ่งผล Geekbench ที่ออกมานะครับสูงถึง 2,679 ครับถือว่าสูงมากนะปกติได้ประมาณ 2,000 ต้นๆนี่ก็ว้าวแล้วนะครับและมาติดคออยู่ที่ 750 ครับและสำหรับผล AnTuTu Benchmark ได้ไปประมาณ 440,000 เลยครับส่วนแรมที่เขาให้มาเป็น8 GB DDR4X แบตเตอรี่ภายในนะครับ 4,500 มิลลิแอมป์มาพร้อมกับ vivo Fast Charge 22.5 วัตต์นั่นเองลองดูรอบๆตัวเครื่องครับว่าพอร์ตเชื่อมต่อมีอะไรให้บ้างนะครับด้านล่างเป็นตัวของ USB-C ช่องลำโพงไมค์หลักนะครับแล้วก็ช่องใส่ซิมการ์ดแบบ2 สล็อตไม่สามารถเพิ่มตัวของ micro SD card ได้นะครับด้านซ้ายเนี่ยว่างๆเลยด้านบนนะครับกล้องนะครับแล้วก็ตัวของช่องหูฟัง 3.5 มิลลิเมตรยังมีมาให้ตัวไมค์ตัวที่2นะครับใช้งาน noise cancellation ต่างๆด้านขวา power ตรงนี้เท่านั้นนะครับเรียกปุ่ม power ก็ได้ส่วนด้านบนนะครับจริงๆตรงนี้เนี่ยมีปุ่มเล็กๆอีกปุ่มหนึ่งนะครับสำหรับใช้งานแต่มันจะกดยากมากๆหน่อยนะครับเนี่ยเราสามารถเวกตัวเครื่องได้นะครับและใช้งานบางฟีเจอร์ได้หน้าจอนะครับมาพร้อมกับตัวของ In-Screen Finger Scan นะครับใช้งานปลดล็อกด้วยนิ้วได้แล้วก็กล้องหน้า Pop-up เนี่ยใช้งานการปลดล็อกด้วยใบหน้าได้เช่นกันคำถามคือพี่ถ้ามันไม่มีปุ่มเพิ่มแล้วลดเสียงมาแล้วมันกดเพิ่มลดเสียงยังไงฮะวิธีการใช้งานนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยเรากดจากด้านหลังได้นะครับมันจะมีเพิ่มและลดเสียงตรงนี้อยู่นะครับเรากดตรงนี้ได้เลยนะฮะเห็นปะแบบนี้ซึ่งตรงนี้เนี่ย vivo เรียกว่า TouchSense ครับทำงานร่วมกับ X-Acid Haptic และ Vibration Motor ครับเขาบอกว่าการจับถือเนี่ยเมื่อหน้าจอเป็นน้ำตกแล้วนะฮะมือเราอุ้งมือเรานะครับมันต้องโดนหน้าจอและทำให้การสั่งงานเพี้ยนไหมเช่นจากการจิ้มนิ้วเดียวมันก็กลายเป็นมัลติทัชสิเพราะว่าบางทีขอบมือเราไปโดนอย่างเงี้ยไม่ต้องห่วงนะครับเขามีตัวของ AI มีอัลกอริทึมที่คอยวิเคราะห์อยู่นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยการทำงานปกติทั่วไปนะครับจับถือได้ตามปกติเลยและประโยชน์เพิ่มเติมนะครับคือการเล่นเกมเนี่ยก็จะมีตัวของ 3D Vibration ที่สำหรับการสั่นสะเทือนตัวเกมได้อีกด้วยการเล่นเกมนะครับมีตัวของ Ultra Game Mode เข้ามาช่วยเหลือครับแน่นอนว่าความแรงระดับ Snapdragon 855 Plus ตรงนี้คุณจะเล่นเกมอะไรมันก็ลื่นไหลหมดเลยฮะภาพที่แสดงมานะครับสีสันคมชัดกับหน้าจอใหญ่ 6.89 นิ้วตรงนี้แต่มันก็มีดอกจันอยู่นิดนึงนะครับคือด้วยหน้าจอเขาโค้งไปข้างๆลงขอบหมดเลยครับทำให้การแสดงผลนะครับบางอย่างเนี่ยมันดูยากเหมือนกันนะอย่างเช่นตัวของเฟรมเรทใน ROV เนี่ยเรียกว่าเห็นได้ยากมากๆครับและบางอย่างในเกมอื่นๆก็เห็นได้ยากเช่นกันการเล่นเกมนะครับได้ CPU แรงขนาดนี้นะครับเขาจะมีตัวระบายความร้อนนะครับที่เป็น Variable Chamber นะครับแผ่นระบายความร้อนขนาดใหญ่ด้วยรุ่นนี้ทำให้การเล่นเกมระยะยาวนะครับก็ไม่ส่งผลให้เครื่องร้อนเกินไปแต่อย่างใดสำหรับตัวของ
G Mobile นะครับก็สามารถปรับได้สุดตามนี้เลยฮะนอกจากนี้นะครับยังมี vivo vCat นะครับสำหรับเร่งความเร็วนะครับทั้ง CPU RAM การ์ดจอ GPU NPU ต่างๆนะครับให้รวดเร็วมากขึ้นอีกด้วยกล้องหน้า 16 ล้านพิกเซลนะครับพร้อมกับไฟแฟลช LED กล้องหน้าฮะมันเปิดแล้วก็สว่างแบบนี้เลยนะใช้ในที่แสงน้อยได้ดีนะครับลองดู1 2 3โอเคครับตรงนี้เนี่ยคือผมชอบมากนะครับคือกล้องหน้าเขาชัดนะและเก็บรายละเอียดได้ดีอ่ะสามารถที่จะปรับภาพนะฮะอย่างเช่นภาพบุคคลเนี่ยคุณสามารถปรับได้เลยครับทั้งตัวของผิวนวลนะครับโทนผิวสีขาวหน้าบางกรามตาโตหน้าผากจมูกขนจมูกปรับได้หมดเลยฮะคือเยอะมากๆอันนี้เนี่ยลองเล่นกันดูได้เลยครับสมมติผมปรับจมูกแล้วกันนะรู้สึกจมูกโตนะฮะขอจมูกเรียวๆหน่อยเอ้ยเรียวเว้ยเนี่ยจมูกผมก็เรียวขึ้นได้แบบนี้นะดูเลยไงจมูกเล็กเลยเฮ้ยชอบลองดูภาพของกล้องหน้ากันมั้งครับว่ามีอะไรบ้างนะครับที่เราไปถ่ายมาคือสวยมากนะครับแล้วก็ดูเรียวมากจริงสีผิวก็ดูสุขภาพดีนะครับไม่ดูเวอร์วังจนเกินไปไม่ดูบิวตี้จนวัยรุ่นจนเกินไปคือนึกว่าเอากล้องหลังถ่ายนี่คือกล้องหน้านะชัดมากและกล้องหลังล่ะครับเป็นอย่างไรบ้างกล้องหลังอย่างที่บอกไปครับว่ากล้องหลักเนี่ยเป็น Super HD 64 ล้านพิกเซลและเป็น13 ล้านพิกเซลอีก2ตัวทั้ง Ultra Wide และตัวของ Telephoto Zoom 2x ฮะการใช้งานกล้องหลังนะครับเมนูหลักเนี่ยคุณสามารถที่จะกดซูมเอานะครับได้จากตรงนี้เลยหรือว่าจะเป็นการซูมอินเข้าไปนะครับก่อนที่บอกว่าเราสามารถซูมอินแบบไม่สูญเสียความละเอียดได้สูงสุดที่ 2x นะขึ้นมาตรงนี้นะครับหลังจากนั้นจะเป็นดิจิตอลซูมตรงนี้นะครับจะมีมุมมองนะครับเช่นการเปิดกว้างพิเศษเนี่ยกดได้จากตรงนี้เช่นกันนี่เห็นไหมการเบลอฉากหลังนะครับมันจะขึ้นว่ามัวก็ปรับได้ f ต่ำสุดนะครับที่ f 0.95 ครับอ็อบเจกต์ข้างหน้าก็จะชัดครับส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะเบลอซึ่งรุ่นนี้เนี่ยสามารถที่จะเบลอฉากหลังได้ดีพอสมควรเลยแม้จะไม่มีตัวกล้อง TOF Depth Camera มานะครับแต่ว่าเขาก็สามารถทำเบลอได้นะส่วนโหมดเพิ่มเติมต่างๆนะครับก็มีประมาณนี้เลย64 ล้านพิกเซลนะครับเปิดได้จากตรงนี้ฮะและโหมดกลางคืนครับก็เป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับที่สามารถใช้งานได้เช่นกันโดยที่จะสามารถถ่ายได้ในโหมดกล้องวายปกติเท่านั้นนะลองถ่ายย้อนแสงเลยครับ Hyper HDR ก็ทำงานฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยหน้าก็สว่างนะครับหลังก็สว่างไม่ดูมืดและรายละเอียดต่างๆก็ยังทำได้ดีตามที่ผมบอกเลย สำหรับลำโพงนะครับเป็นลำโพงเดี่ยวนะซึ่งการเอามาดูหนังฟังเพลงนะครับจะเห็นว่าหน้าจอเนี่ยสุดๆจริงๆครับแต่ว่าการแสดงผลนะครับเขาเหมือนรู้เลยตรงบริเวณขอบตรงนี้นะครับเขาจะไม่แสดงผลจะเป็นขอบดำนะซึ่งทำให้เราสามารถดูวิดีโอได้เต็มตาจริงครับตรงนี้ชอบนะการฟังเพลงนะครับจะมีชิปไฮไฟเลยครับ 4377A มาช่วยด้วยซึ่งใครที่เคยใช้ vivo สมัยที่เป็นเน็กรุ่นก่อนๆมานะครับที่เขามีชิปไฮไฟตรงนี้จะว้าวฮะหูฟังเพลงแบบใส่หูฟังนี่กระหึ่มมากๆและเสียงมีมิติดีมากๆนะครับดีไซน์กล่องจะเป็นแบบนี้นะฮะเขียนว่า next ตรงนี้แล้วก็มีตัวกล้อง3ตัวที่เป็นดีไซน์ของกล้อง vivo X3 นะครับเปิดกล้องมาเราจะพบกับอะแดปเตอร์แฟลชชาร์จนะครับ 22.5 วัตต์เป็น USB Type A นะฝั่งนี้หูฟังนะครับแน่นอนว่าเป็น 3.5 มิลลิเมตรอยู่แล้วเป็นหูฟังแบบอินเอียร์พร้อมโลโก้ vivo และตรงนี้นะครับจะมีตัวของเคส
และตัวของสายชาร์จครับสายชาร์จแบบใหญ่มากเลยอะเป็น Type C นะครับสายชาร์จซึ่งตัวเคสตรงนี้นะครับจะเป็นเคสพลาสติกแข็งและมีดีไซน์ด้านหลังนะครับผิวสัมผัสค่อนข้างที่จะคล้ายอาคันทาร่าและทั้งหมดนี้ครับคือการรีวิว vivo Nex 3 ครับสมาร์ทโฟนที่มาพร้อมกับหน้าจอน้ำตก Waterfall Full View Display ครับต้องบอกว่ามันเป็นนวัตกรรมจริงๆนะครับและสีสันหน้าจอตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าสวยงามมากๆครับความแรงที่เขาจัดเต็มมานะครับ RAM 8 LPDDR4X CPU Snapdragon 855 Plus ย้ำว่า85 Plus นะครับทุกอย่างที่ใส่มาให้จัดเต็มอยู่แล้วถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มองหาสมาร์ทโฟนสวยๆถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่อยากได้สมาร์ทโฟนกล้องชัดกล้องหลัง64 ล้านและกล้องหน้า16ล้านพิกเซลที่คมชัดเช่นกันครับผมบอกเลยครับว่าตัวนี้เนี่ยเป็นเหมือนไอคอนิกสมาร์ทโฟนเขามีดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเขามีความสวยงามนะครับที่ไม่มีใครสามารถเทียบได้ในเวลานี้เลยกับราคาเปิดตัวมานะครับที่ 24,999 บาทใครที่ยังไม่เคยลองจับ vivo Nex 3 ตัวนี้อยากได้สมาร์ทโฟนรุ่นท็อปรุ่นเรือธงแพงๆผมอยากให้มาลองจับตัวนี้ครับแล้วคุณจะชอบผมบอกได้เลยครับว่าผมชอบ vivo Nex 3 ตัวนี้มากๆเพราะจากดีไซน์เขาจากความรวดเร็วความเสถียรที่มากขึ้นของ vivo ในวันนี้เป็นตัวหนึ่งนะครับที่น่าสนใจไม่น้อยเลยสำหรับรุ่นเรือธงและสเปคครบครันแบบนี้ใครที่สนใจนะครับสามารถหาดูได้แล้วนะฮะที่ vivo brand shop นะครับร้านค้าที่ร่วมรายการช่องทางออนไลน์ต่างๆวันนี้ผมพาจากทีมรีวิวขอลาไปก่อนกับ vivo Nex 3 ตัวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับว่าจะเป็นสมาร์ทโฟน vivo รุ่นอะไรวันนี้ลาไปก่อนครับทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ